กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Adam Walkthrough นะฮะสำหรับ EP นี้พิเศษมากๆตื่นเต้นมากๆนะครับได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมครับมาอยู่ที่โลเคชันที่แบบว่าฮิปมากๆนะครับแบบรู้สึกแบบ slow life เหมือนเมืองนอกเลยเพราะว่าถนนมันค่อนข้างกว้างแล้วก็แบบมีคาเฟ่มีร้านอาหารที่เนี่ยเยอะแยะสวยงามมากมายนะครับที่เนี่ยมีความน่าสนใจหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวอาคารเองครับที่มีความยูนิคมากๆนะครับมีความแบบสโลปเฉียงนะฮะเห็นตัวตึกเนี้ยรู้เลยว่าที่นี่แน่ๆนะครับเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะครับที่ย่านสาทร12นะครับตอนนี้เราพาท่านผู้ชมครับมาอยู่ที่เทส12สาทรนั่นเองนะฮะมารับชมผลงานการออกแบบตกแต่งนะครับมาดูกันว่าที่เนี่ยมันจะมีอะไรเจ๋งๆมีกิมมิคอะไรมีการจัดการปัญหาออกแบบดีไซน์อะไรไงที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะฮะรับชมพร้อมๆกันนะครับกับรายการ Adam Walkthrough ครับสำหรับยูนิตที่เราอยู่นี่ฮะจะเป็นแปลนขนาด124ตารางเมตรนะฮะก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับก็จะประกอบไปด้วย1 Master Bedroom นะครับ Main Living Room แล้วก็จะมีตัวห้อง Working Room แล้วก็เป็น Reading Room นะครับจะเป็นเน้นทำงานนิดนึงนะเป็นแบบ Work from Home นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะมีเป็นห้องน้ำที่เป็นแบบส่วนเป็นเขาเรียกจริงๆมันเป็น Powder Room นะแต่ว่าเรา Convert นะครับให้มันเป็นกลายเป็นแบบพวก Laundry Room นั่นเองนะก็เดี๋ยวจะพามาดูในแต่ละส่วนไปแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่ส่วน living room แล้วกันนะฮะสำหรับโซนนี้นะครับก็อย่างที่บอกข้างนอกเนี่ยมันเขียวๆใช่ไหมเราก็เลยดึงความเขียวๆเข้ามาที่นี่นะฮะเนื่องจากว่าทางโอนเนอร์ครับเป็นชาวต่างชาตินะครับมีความชื่นชอบในความแบบเป็นเอเชียไม้อะไรในพวกนี้ธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็ประกอบกับตัวอาคารเนี่ยที่เทสเนี่ยนะฮะมันมีความแบบเขียวๆด้วยใช่ไหมเราก็เลยดึงทุกอย่างเนี่ยเข้ามาเป็นกิมมิคเป็นคอนเซ็ปต์ของที่นี่นะฮะเราจะเรียกนิยามที่นี่นะฮะว่ามันเป็นโมเดิร์นญี่ปุ่นนะฮะที่มีความเป็นเอเชียเข้ามาด้วยนะฮะซึ่งที่เนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ1เลยเรื่องพื้นเราเปลี่ยนพื้นใหม่นะครับจากของเดิมที่เป็นพื้นแบบเป็นพอร์สเลนเป็นแบบคล้ายๆพวกลามสโตนเนี่ยเราปูทับไปด้วยตัวไม้นะครับที่มันเป็นแบบ SPC นั่นเองนะครับเป็นลายแบบ herringbone นะฮะตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบเปลี่ยนทันทีเลยมันจะแบบรู้สึกแบบวอร์มโฮมี่มากๆเหมือนอยู่บ้านเลยนั่นเองนะครับมาพูดถึงสิ่งที่ท้าทายในการทำงานแล้วกันนะครับปัญหาที่เราต้องทำการจัดการมันก็คือเรื่องแรกนะฮะเป็นเรื่องตัวหน้าต่างนั่นเองนะอันนี้เป็นปัญหามากๆเลยนะเพราะว่าตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่ในโซน living room เนี่ยมันเป็นคอร์เนอร์นะครับเป็นตัวหน้าต่างตัว L นะครับเป็นเข้ามุมเลยซึ่งอันเนี้ยสังเกตข้างหลังผมเนี่ยหน้าต่างมันมีสเต็ปครับซึ่งปกติคอนโดปกติเราจะเป็น for to ceiling อยู่แล้วใช่ไหมหน้าต่างเราดึงก็แค่ทำผ้าม่านสวยๆไปก็จบแล้วแต่ที่นี่มีขยักซึ่งไอ้ขยักเนี่ยมันมาจากตัวอาคารนะฮะเราจะจัดการยังไงเงี้ยเรารู้สึกว่าเอาเป็นผ้าม่านมาก็คงรู้สึกแปลกๆมันจะไม่ต่อเนื่องใช่ไหมเราเลยเปลี่ยนเลย1เรื่องของความแบบไม้ความเป็นแบบเอเชียเซนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เราก็นึกถึงมูลี่ไม้เราก็เลยเอามูลี่ไม้มาแปะเข้าไปตรงนี้นะฮะทั้งด้านบนและด้านล่างนะก็ดูแบบอย่างน้อยๆก็ดูต่อเนื่องดีนะฮะส่วนถัดมาครับตัวตึกภายนอกที่มันกวนๆเข้ามาอะไรเงี้ยทำยังไงดีเราจะไปทุบตึกเขาทิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะเราต้องจัดการที่ตัวเองนะฮะเราก็เลยทำเป็นตัวคอนเซ็ปต์ที่มาของที่เนี่ยคือไอ้ผนังข้างหลังผมที่เป็นผนังโค้งๆตรงเนี้ยก็เราเอาความเชื่อมโยงของเรื่องความเป็นเซนความเป็นแบบญี่ปุ่นเข้ามานะมันก็เลยเป็นผนังที่มีอาร์คโค้งแล้วก็มาบังวิวสิ่งที่เราไม่ต้องการจะเห็นมันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ internal เราเองได้แบบอย่างดีเยี่ยมเลยครับตอนนี้เราก็ enjoy นะครับแบบเทควิวเราได้ผนังสวยๆมาบังในส่วนของที่มันเป็นกระจกมันก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมต่อมานะครับเราทำโค้งๆไปแล้วเนี่ยเราก็ดึงความเป็นมูลี่ไม้มันมาเชื่อมกันเพราะฉะนั้นโซนเนี้ยสิ่งที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้แบบมันฟูลฟิลมากๆเลยนะครับรู้สึกแบบรีแลกซ์แบบเอนจอยไม่อยากไปไหนผมมาทำที่นี่เสร็จผมก็รู้สึกว่าอิจฉาโอนเนอร์อีกแล้วครับอยากจะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับขอสัก1ห้องได้ไหมฮะ ในส่วนของทีวีวอลนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเบสิกมากๆนะครับทำแบบเป็นเต็มพื้นที่นะครับตั้งแต่พื้นจดฝ้าเลยนะฮะแล้วก็เต็มไปด้วยพื้นที่การจัดเก็บนะครับมีตัวเชลฟ์ต่างๆวางของซึ่งเราก็มีการ manage เรื่องของสายเคเบิลต่างๆการ wiring ต่างๆนะครับให้แบบว่าซ่อนสายพยายามให้มินิมอลที่สุดนั่นเองนะฮะไม่มีแบบสายไฟมาลกลุงลังนั่นเองนะครับส่วนต่อมาที่เป็นแบบสิ่งที่พิเศษอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือเป็นตัวของทีวีแล้วกันนะฮะตรงนี้ทีวีเราจะใช้เป็นของ B&O นะฮะซึ่งตัวนี้มันก็จะมีเป็นแบบซาวบาร์ที่ติดมากับตัวทีวีเลยนะฮะแต่ความเจ๋งมันคือเวลาที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ตรงโซฟาเนี่ยมันก็จะมีมุมที่มันตรงๆปกติใช่ไหมแต่ในบางโอกาสนะครับถ้าเกิดทางโอนเนอร์เนี่ยนั่งอยู่ตรงดิเนิ่งตรงโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะกดรีโมทนะครับแล้วก็ไอตัวทีวีเนี่ยมันก็จะค่อยๆ move นะครับเป็นแบบออโตเมติกนะครับปึ๊บหันทีวีอ่ะพร้อมสปีกเกอร์ลำโพงนะฮะแล้วก็สปีกเกอร์ด้านข้างๆข้างหลังผมเนี่ยมันถูกเซตมาเรียบร้อยคาลิเบรตมาเรียบร้อยให้แบบเสียงอ่ะมันโฟกัสไปตามจุดตรงนี้ตรงอาร์มแชร์หรือว่าเป็นตรงโต๊ะอาหารพูดง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงไหนของในห้องเนี้ยเสียงอ่ะมันคือสวิตช์สปอตของแต่ละจุดซึ่งมีการคาลิเบรตเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสุดยอดไหมฮะซึ่งก็แน่นอนนะฮะความเจ๋งนะครับทั้งฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรต่างๆทั้งซาวด์ที่มันดีมากๆเนี่ยมันก็มาพร้อมกับ pricing ใช่ไหมฮะตัวนี้ชุดนี้ลำโพงพวกนี้ก็เท่าที่ถามมาเนี่ยนะครับก็ร่วมๆเป็นล้านเหมือนกันนะ1 ล้านบาทประมาณนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อไปใช้ที่บ้านเองบ้างครับแต่ว่าพอได้เห็นราคาก็รู้สึกว่าก็ใช้ทีวีเดิมๆดึงแบบดึงมือแล้วกันนะฮะส่วนลำโพงก็ไม่ต้องมีก็ได้ใช้ซาวบาร์ง่ายๆนะครับมาดูเรื่องการจัดการกันต่อนะฮะเป็นเกี่ยวกับพวกงานระดับฝ้าเรื่องของไลท์ติ้งต่างๆแล้วกันที่เราดีไซน์นะครับที่เนี่ยจะมีโจทย์อยู่นิดนึงครับเวลาเรามาทำที่เนี่ยเราเปิดฝ้าดูจะรู้เลยว่าข้างบนงานระยะแกปเหนือฝ้าเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับซึ่งก็เข้าใจแหละทาง developer นะครับก็พยายามที่จะแบบดันให้รู้สึกว่าไอตัว headroom ของห้องมันมีเยอะใช่ไหมแต่ว่ามันมาลำบากคนทำนะฮะเพราะว่าสุดท้ายข้างบนเนี่ยมันจะเหลือที่น้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวรุ่นโมเดลต่างๆที่เป็นพวกดาวไลท์ต่างๆมันจะมีให้เลือกน้อยลงมากๆมันถูกบีบจำกัดมานั่นเองฮะแต่โอเคเราก็พยายามเสาะหา sourcing มาหลายๆที่นะครับก็รู้สึกว่าชอบนะครับเราอยากให้ไฟเนี่ยมันแบบสว่างเป็นจุดๆไปแล้วกันเวลาแบบซีนกลางคืนเนี่ยมันจะดูแบบค่อนข้างสวยเป็นโฟกัสยูนิฟอร์มนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวของที่เป็นตัวโคมดาวไลท์เนี่ยมันจะใช้แบบเป็นรุ่นที่มันเป็นดวงเล็กๆแค่ประมาณ1 นิ้วเองนะฮะแต่แบบใช้2คู่มาคู่กันแบบนี้แล้วก็มีการฝังตัวแท็ก LED เข้าไปนะครับซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะ adjust เองได้นะอนาคตเบื่อๆตรงนี้เราก็อาจจะแบบย้ายเป็นแมกเนติกใช่ไหมก็อันนี้สะดวกสบายแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ daylight ธรรมชาตินั่นเองนะครับตัวห้องเนี่ยมันหันหน้านะครับไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองเพราะฉะนั้นแดดบ่ายตอนที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้มันเข้ามาเต็มเลยนะฮะแดดแรงสวยนะครับซึ่งเราก็เลยนึกถึงในวันที่เราเข้ามา day 1ที่เนี่ยเราเห็นแดดประมาณนี้ผมนึกถึงมูลี่ไม้เลยด้วยไอตัวองค์ประกอบอันแรกก็คือมีสเต็ปตรงนี้ใช่ไหมมูลี่ไม้แน่ๆแล้วมันโดนแดดแบบนี้เวลามันผ่านเข้ามากับตัวมูลี่อ่ะมันให้เอฟเฟกต์แบบนี้ครับรู้สึกแบบโหมันสวยงามมากๆมันรู้สึกแบบผ่อนคลายมากๆฮะแล้วก็มาประกอบกับไอตัวแสงประดิษฐ์ที่เราจัดวางดีไซน์ไปให้เนี่ยมันแบบคือสวรรค์อยู่ตรงนี้เลยนั่นเองครับต่อมาครับที่นี่เราก็มีการแบบใช้เป็นมัลติแบรนด์เป็น global นะครับก็คือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นงาน import หมดเลยนะครับเป็นแบรนด์นอกหมดเลยนะครับซึ่งก็มีของทางอดัมด้วยนะครับก็มี coffee table น่ารักนะครับเป็นงาน custom made นั่นเองซึ่งเราดึงการเป็นเส้นสายนะครับเป็นระแนงเอามาไว้ที่ตัว coffee table เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวท็อปหินควอร์ตเนี่ยนะครับเป็นสีขาวๆง่ายๆเลยแล้วก็ตัวบอดี้มันจะเป็นงานระแนงครับเป็นสีดำนี่แล้วก็มีช่องเก็บของอะไรต่างๆได้ด้วยนะฮะก็เอาให้มันสูงนิดนึงเพื่อที่จะใช้สะดวกวางของได้อะไรประมาณนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาดูต่อในโซนของ dining area แล้วก็ kitchen area นะฮะเนื่องจากว่าที่นี่นะครับที่ Taste12 เนี่ยนะฮะจะมีเป็นเรื่องของ pet friendly นะซึ่งทาง owner เนี่ยก็ brief มานะครับบอกว่าเนี่ยเรามีน้องสัตว์เลี้ยงด้วยมีน้องเล็กตัวเล็กๆนะเป็นน้องหมานะครับซึ่งก็ต้องมีฟังก์ชันใช่ไหมฮะเรื่องของไอแลนด์ที่เราจะมีการคอมไบน์นะครับในเรื่องของไอแลนด์ต่างๆที่แบบนั่งทำงานด้วยแล้วก็สามารถแบบนั่งทานกาแฟตอนเช้าอะไรเงี้ยเร็วๆได้ใช่ไหมแต่ต้องมีที่เป็นเล็กๆสำหรับฟีดอาหารน้องหมานั่นเองนะครับซึ่งเราก็เลยมีการรวมฟังก์ชันเนี่ยเข้ามาด้วยกันนะฮะก็คือเป็นไอแลนด์นะครับที่ทำด้วยจากหินทาวาทีนหุ้มทั้งตัวสวยมากๆนะฮะแล้วก็มีการฝังป๊อปอัพนะครับมีสำหรับเตรียมพวกปลั๊กต่างๆนะฮะไว้ให้แล้วก็จะมีลิ้นชักนะครับสำหรับตั้งใจเลยลิ้นชักอันนี้เก็บอาหารหรือว่าเก็บอะไรที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับน้องหมานั่นเองครับและข้างล่างเนี่ยก็มีทำเป็นช่องเว้นไว้นะครับเพื่อที่จะวางชามอาหารของน้องหมานั่นเองนะครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็คือมันแบบฟังก์ชันที่คิดมาแล้วทางโอนเนอร์นั่งโต๊ะอาหารน่ารักแล้วก็มีหันไปทางขวามีน้องหมานั่งกินอาหารด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยน่าจะเป็นภาพที่แบบโฮมมี่มากๆเลยอันเนี้ยอยากเห็นมากๆเลยแต่สุดท้ายนะครับก็ถามโอนเนอร์ไปว่าเนี่ยอยากไซส์ขนาดไหนยังไงพันอะไรโอนเนอร์แจ้งมาว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นโซนทางเข้านี่นะฮะตรงทางเข้าเนี่ยก็จะมีเป็นฟังก์ชันเล็กๆเป็นตู้เก็บรองเท้านะข้างหน้าซึ่งที่เนี่ยเรามีการเพิ่ม mood and tone นะที่มันเป็นเอเชียนสไตล์เข้าไปนั่นเองนะฮะก็คือเป็นเอาตัวงานสารนั่นเองนะครับงานหวายพวกนี้เอามาทำเป็นหน้าบานมันมีเฟรมที่มันเป็นไม้ใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นพวกงานหวายนะครับสีเอาเป็น natural เลยนะครับเป็นออกครีมสว่างๆนะครับแล้วมี lighting ต่างๆสวยมากๆนะครับตรงนี้แล้วก็ผนังที่เป็นผนังโชว์ต่างๆเนี่ยเราก็เอาตัวลามิเนตไม้นะครับมาแปะแต่มีการเพิ่มดีเทลนะฮะจากปกติที่ทำเป็นกรุ๊ปร่องธรรมดาเนี่ยนี่เราทำเป็นแบบมีคิ้วเป็นบอร์ดเดอร์นะครับก็ให้รู้สึกว่ามันเป็นกริดที่ชัดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะเรารู้สึกว่าไม้อะมันดีเทลมันค่อนข้างแรงแล้วอะแต่เราอยากจะให้ขอบอะมันคมมันชัดนะเราเลยเอาตัวเฟรมเนี่ยไปเบิ้ลขอบไปแล้วก็เอามาทำเป็นแบ่งกริดพวกนี้นะฮะแปะ wall art painting เข้าไปบน canvas โหนี่แบบปังมีการเซตตัวไฟนะครับให้มันเป็นสปอตตรงรูปภาพพอดีทุกอย่างถูกเซตอัพคิดมาทุกจุดเลยนะฮะไฟนี่ไม่ได้โปรยมั่วๆนะครับกี่เซนนี่คิดหมดนะฮะอีกหนึ่งความท้าทายนะครับที่นี่ก็งานยากนะฮะมาโดนที่อดัมเสมอเลยไม่รู้ทำไมนะฮะห้องที่มันเป็นห้องแบบเป็นห้องน้ำปกติเนี่ยทางโอเนอร์บอกว่าไม่ได้ใช้หรอกห้องนี้เพราะว่าเราก็อยู่กันไม่กี่คนเองอะไรเงี้ยนะฮะไม่มีแขกนะครับก็เลยคอนเวิร์ตห้องนี้เปลี่ยนฟังก์ชันใหม่นะครับเป็นดอนดี้ก็คือมีการทุบตัวที่มันเป็นโซนของชาวเวอร์โซนออกไปนะครับชาวเวอร์แอเรียออกไปนะครับแล้วก็ทำเป็นตู้ไปครอบปิดเข้าไปนะครับปิดชัตดาวน์พวกฟังก์ชันที่เป็นฟลอร์เดนต่างๆนะครับติดทิ้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เอาพวกเครื่องซักผ้าเข้าไปแทนนะครับพื้นที่เล็กๆเพียงแค่ประมาณแบบ2 ตารางเมตรแต่ยัดฟังก์ชันทุกอย่างเก็บของไม้ม็อบทำความสะอาดเครื่องดูดฝุ่นทุกอย่างอยู่ในห้องนี้นะครับซักผ้าปั่นอบแห้งออกมาโหแบบใช้พื้นที่ได้อย่างแบบสุดยอดมากๆนะอันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาต่อที่ห้อง reading room นั่นเองนะครับสำหรับห้องนี้นะครับก็จะมีหนังสือเยอะมากๆนะครับเป็นแบบหลายประเภทนะครับทั้งแบบการ์ตูนนวนิยายมีแบบเกมมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะจริงๆนะแล้วก็จะมีสิ่งที่เราต้องจัดการก็คือช่องชั้นสำหรับการจัดเก็บนั่นเองครับเราก็มีแบบเรื่องของขนาดหนังสือโดยเฉลี่ยนะฮะก็จะถามทางโอนเนอร์ว่าขนาดบุ๊กเนี่ยประมาณขนาดเท่าไหร่เพื่อจะได้กำหนดเรื่องของชั้นความสูงของแต่ละชั้นได้ลงตัวนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่ให้เสียพื้นที่ข้างล่างก็เป็นแบบเป็นบานปิดนั่นเองนะครับก็สำหรับเก็บของต่างๆนะฮะซึ่งพื้นที่เราใช้เต็มพื้นที่นะครับก็เลยทำเป็นชั้นวางหนังสือรูปตัว L นั่นเองนะฮะเต็มพื้นที่ล้อผนังไปเลยนะครับส่วนด้วยห้องนี้มันหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแดดค่อนข้างตอนเช้าเข้ามาเนี่ยเราก็เลยใช้เป็นตัวมูลี่ไม้นะครับแดดผ่านมูลี่ไม้เข้ามาก็ให้ความแบบร่มรื่นดูรีแลกซ์ดีนะฮะจะมีทำตัวที่เป็นโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับยึดติดไปกับตัวที่มันเป็นชั้นวางของหนังสือเลยนะฮะก็ทำเป็นแบบมีความน่ารักเป็นมุมโค้งๆมีขาแบบโค้งๆอะไรประมาณนี้ดูสมูทน่ารักร่มรื่นแล้วก็รีแลกซ์ดีนะครับอันนี้ต่อมาตัวเชลฟ์เนี่ยเราอยากให้มันรู้สึกแบบไม่แข็งเกินไปนะแล้วก็มีการทำเพ่เฉียงๆนะครับมีการซ่อนไฟก็พวกนี้เป็นดีเทลก็เหมือนแบบเป็นมาตรฐานอดัมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับมาดูต่อที่ห้อง working room นะฮะสำหรับห้องนี้มันก็ถูกเซตมาสำหรับทำงานคิดงานนะครับต่างๆใช้เวลาค่อนข้างเยอะห้องนี้นะครับแม้ว่าพื้นที่จะไม่ได้ใหญ่มากไม่กี่ตารางเมตรสำหรับห้องนี้นะฮะแต่ว่าหนึ่งเลยที่เราเลือกห้องนี้เพราะว่ามันเป็น garden view นั่นเองนะฮะตรงนี้มันจะมีตัวที่เป็นแบบต้นไม้ต่างๆเขียวๆนะครับเวลาที่เรานั่งทำงานหันหน้าทางหน้าต่างเนี่ยมันจะไม่ใช่เห็นแค่เป็นตัวตึกนะครับรอบๆเป็นซิตี้วิวนะมันจะมีต้นไม้ใหญ่อะไรเงี้ยที่ทางตัวอาคารที่เทสเวลเขาเตรียมไว้ให้นะครับก็จะแบบค่อนข้างดูรีแลกซ์มากๆนะครับซึ่งเราก็เลือกใช้ตัวมูลี่ไม้เหมือนกันนะครับสำหรับห้องนี้นะครับเวลาแดดที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็สวยมากๆนะครับซึ่งไฮไลท์ของห้องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังตู้นั่นเองนะฮะเนื่องจากห้องนี้มันถูกจัดวางเป็นแบบมัลติเพอร์โพสนั่นเองนะฮะนอกจากว่าจะทำงานด้วยอะไรเงี้ยในบางโอกาสนะฮะก็ถ้าเกิดมีเพื่อนๆมามีแขกมาก็สามารถใช้นอนได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องสงสัยว่าเตียงอยู่ไหนนั่นเองนะฮะเรามีการจัดการนะครับเอาตัวเตียงที่มันเป็นตัวเตียงซ่อนไว้กับผนังเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานถ้าเกิดต้องการจะนอนเนี่ยก็สามารถที่จะดึงตัวหน้าบานลงมาแล้วมันก็กลายเป็นเตียงข้างในขนาด5 ฟุตนั่นเองฮะ
ถือว่าใช้ฟังก์ชันแบบพื้นที่ได้แบบอย่างเยี่ยมมากๆนะอันนี้ส่วนตัวชอบมากๆนะครับถัดไปนะคือจะเป็นเรื่องของเชลฟ์ต่างๆที่เราเอางานพวกงานหวายเข้ามาเชื่อมโยงนะครับฟีลลิ่งจะได้เป็นเรื่องเดียวกันเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของที่เป็นตัวตู้นะครับที่มีการใส่กิมมิคความน่ารักนะครับเป็นเรื่องของพวกงานไม้เป็นท่อนๆใช่ไหมเอามาเสียบตามรูต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้นะสำหรับเวลาจะแขวนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแบบจัดการ organize ตัวเองได้เลยนะเป็นวันนี้จะเสียบช่องนี้จะเปลี่ยนช่องอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเป็นลูกเล่นนะฮะมากไปกว่านั้นเนี่ยมีตัวถาดอีกนะฮะถาดสโลปเฉียงๆตามตึกเลยนะฮะนี้ก็คือแบบเอาตัวตึกอ่ะที่เป็นตัวอาร์คิเทคภายนอกเนี่ยเอามาล้อกันกับเข้ามาในตัวงานครับก็เป็นตัวเชลฟ์ที่แบบวางของที่เราแบ่งเป็นกริดเลยทำให้มันสโลปเฉียงเข้าไปนะฮะก็เป็นเรื่องดีเทลเล็กๆน้อยๆนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสนุกความสุขเล็กๆน้อยๆของทางดีไซเนอร์ของเรานั่นเองนะที่เอามาใช้นะก็เขาสนุกของเขาเองเขาชอบของเขาเองนะฮะเราก็เขาสนุกลูกค้าสนุกผมก็สนุกด้วยนะครับส่วนของที่เป็นรูทเฟอร์นะห้องนี้เราก็ได้รับมอบหมายนะครับให้จัดทำตัวโต๊ะทำงานด้วยนะครับซึ่งเราก็ดีไซน์นะครับอยากจะให้มีความโค้งมนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ทำเป็นโต๊ะทำงานทรงเม็ดถั่วเนี่ยนะฮะเราก็ใช้เป็นตัวงานไม้เป็นไม้แอชนี่นะฮะมาทำเป็นหน้าท็อปทำสีเข้มๆหน่อยนะครับก็ออกมาดูแบบว่าลงตัวห้องนี้สวยงามดูละมุนน่าอยู่มากๆเลยนะครับไม่รู้เข้าไปได้งานหรือเปล่าหรือว่า เป็นแบบกางเตียงมานอนแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูห้องสุดท้ายของที่นี่นะครับก็คือเป็นห้อง Master Bedroom นั่นเองนะฮะสำหรับที่เนี่ยก็จะเป็นห้องที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นห้อง Master แล้วก็จะมีเชื่อมโยงกับตัวที่เป็น Sexy Bath ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของห้องนี้สิ่งที่เราต้องจัดการก็คือเรื่องวิวเหมือนกันนะฮะมันจะหันวิวไปทางฝั่งตึกที่รู้สึกว่าจะกวนสายตานั่นเองเราก็ต้องจัดการนะครับก็จะเป็นเรื่องทำยังไงดีนะครับเราก็ไปคิดเรื่องของผ้าม่านแล้วกันเอาผ้าม่านเข้ามาจัดการนะตรงนี้ปกติเราใช้เป็นตัวผ้าม่านที่เป็นผ้าม่านลอนนะฮะเป็นผ้าโปร่งผ้าหนาอะไรประมาณนี้แต่ว่าที่เนี่ยเราเปลี่ยนผ้าม่านลอนนะผ้าม่านลอนเนี่ยคาแรคเตอร์มันก็คือว่ามันจะเป็นการเปิดปิดในแนว horizontal ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันไม่สามารถจัดการไอตัวตึกอาคารภายนอกที่ไม่สวยได้เราเลยเลือกใช้เป็นตัวม่านม้วนแทนนะครับม่านม้วนเนี่ยมันก็จะเปิดปิดในด้านที่เป็น vertical แนวตั้งนั่นเองใช่ไหมเราสามารถที่จะปรับนะครับตัวม่านม้วนให้มันลงมาในองศาที่พอดีบางสิ่งที่ไม่สวยนะครับบางป้ายต่างๆที่รู้สึกว่ากวนสายตานั่นเองได้นะครับก็เราเลยเลือกใช้ตัวม่านม้วนนะครับที่เป็นแบบ black out บล็อกแสง 100% นะฮะเข้ามาแต่ก็กลัวมันจะแข็งเกินไปก็เลยใช้ตัวผ้าม่านโปร่งนะครับเป็นอีกหนึ่งเลเยอร์เอามาอยู่ด้านในแทนนะครับซึ่งเอามาให้แบบมีความซอฟๆขึ้นมานะครับก็จะเป็นเรื่องดีเทลผ้าม่านที่เราก็ค่อนข้างคิดกันหนักอยู่เหมือนกันว่ามันต้องเป็นผ้าม่านที่ออกมาสวยเสริมกับฟีลลิ่งของห้องแต่ต้องจัดการกับปัญหาภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยนะฮะอีกหนึ่งความชาเลนจ์นะครับที่เป็นปัญหามาโดยตลอดนะครับก็คือตัวม่านม้วนเนี่ยปกติเวลาที่เราแบ่งชิ้นมันอาจจะมีรอยต่อมีแกลบเล็กๆประมาณ 2-3 เซนประมาณนี้ใช่ไหมมันก็อาจจะให้แสงลอดเข้ามาซึ่งที่เนี่ยเราก็คิดว่าถ้าจะให้โอนเนอร์นอนแบบว่ามีแสงลอดเข้ามาน่าจะไม่เวิร์กนะฮะตอนเช้าตื่นได้ง่ายๆเลยนะครับก็เลยมีการเอาตัวไกด์บาร์ข้างๆนะมาใช้นะครับก็คือเราจะมีตัวไกด์รางด้วยข้างๆซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยซึ่งเวลาที่เราปิดม่านม้วนลงมาเนี่ยมันก็คือ complete เลยนะแสงไม่มีลอดก็งานเรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ได้เรื่องของการบล็อกแสงที่แบบดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เยี่ยมมากๆเลยนะครับมาดูกันต่อในเรื่องของดีไซน์นะครับดีไซน์ห้องนี้ก็คือจะสอดคล้องกับส่วนภายนอกนะครับก็ยังเป็นแบบโมเดิร์นญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมฮะตัวของหัวเตียงเนี่ยเราก็ยังใช้เป็นไม้ตัวเดียวกันที่นี่ใช้ไม้เบอร์เดียวทั้งหมดเลยนะฮะเอามาตกแต่งในเรื่องของหัวเตียงแต่ด้านล่างเนี่ยเลเยอร์ล่างเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวที่เป็นผ้าครับกลุเป็นตรงหัวเตียงไปก็จะแบ่งเป็นคล้ายๆเป็น his and her มาเนี่ยนะครับมี2ชิ้นใช่ไหมแล้วก็ตัวเตียงเนี่ยเรามีการลุกเล่นนะฮะเรามีการแบบทำให้เหมือนเตียงมันลอยได้ใช่ไหมแล้วก็คือใช้ตัวผ้าหุ้มเนี่ยยกเตียงขึ้นมาข้างล่างมีการซ่อนไฟ LED เวลากลางคืนใช่ไหมกดแบบลุกไปห้องน้ำอะไรเงี้ยไฟมันก็จะติดครับให้เห็นเฉพาะทางเดินที่ไปห้องน้ำนั่นเองไม่ต้องแบบเปิดดาวไลท์มาแบบรบกวนอีกท่านที่กำลังนอนหลับอยู่นั่นเองนะครับในส่วนของด้านข้างๆด้านซ้ายด้านขวาของหัวเตียงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวงานหวายนะครับซึ่งเรามีดีเทลนะซ่อนอยู่ก็คือตั้งแต่ตัวไม้ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นสี
อ่อนที่เป็น natural tone นะกับตัวที่เป็นไม้สีเข้มนะมาผสมกันมาเบลนด์เข้าด้วยกันนะฮะให้ความรู้สึกว่าในช่องเนี่ยมันมีมิติมีเลเยอร์ซึ่งงานของอดัมเนี่ยใช้เทคนิคนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับคือเหมือนแบบว่ามีการแบบถ้าเห็นงานก็แบบขาวๆดำๆเทาๆมีแบบตัดเส้นดำๆอะไรพวกนี้แต่ที่เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าใช้สีดำแบบ solid color มันอาจจะดูแบบดูแข็งไว้หน่อยเราเลยใช้เป็นไม้สีเข้มมาผสมนะฮะแล้วก็ด้านแบ็กกิ้งด้านหลังเนี่ยก็คือเราใช้เป็นงานหวายซึ่งเราเอามาตีกรอบทำเฟรมนะฮะเฟรมมิ่งมันแล้วก็เอาตัวงานหวายขึงเข้าไปมีแบ็กกิ้งที่มันเป็นตัวลามิเนตอีกทีนึงครับค่อนข้างจะดีเทลมากๆแล้วมันก็ถือว่าเป็น experience ใหม่นะเป็นประสบการณ์ใหม่ซึ่ง material ตัวนี้เราก็ไม่เคยทำใช่ไหมเราก็ต้องแบบเรียนรู้กับมันเนาะในตัวงานหวายเพราะมันจะค่อนข้างให้ตัวได้นะครับว่าเวลาที่เรามาขึงบนเฟรมเนี่ยขึงแบบไหนถึงจะตึงสวยนะครับมันมีวิธีมันไม่ใช่แบบว่ายิงแม็กคู่แป๊กไม่ได้นะมันต้องมีการดึงอะไรเงี้ยแล้วทำเสร็จปุ๊บจะฟรีซมันยังไงให้แบบว่ามันแข็งอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบทีมงานก็เก่งมากๆนะครับก็ทำไปแก้ไปนะครับคอมเมนต์กันไปก็หาเทคนิคกันไปอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายครับออกมาเพอร์เฟกต์ถูกใจแฮปปี้มากๆนะครับต้องขอชื่นชมทีมงานทุกท่านด้วยนะครับว่าอันนี้แบบโอ้เต็มร้อยจริงๆสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียชื่อ Interior Firm ของประเทศไทยนั่นเองนะฮะพวกเชลฟ์ต่างๆก็คือมีการซ่อนไฟนะครับซึ่งนี้เราก็จะใช้แบบไฟมาอยู่ด้านล่างอยู่ด้านหลังใช่ไหมชิดด้านหลังพวกอ็อบเจกต์ที่เราวางมันก็จะดูแบบว่าดูแบบย้อนแสงดูแบบไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยมันก็ดูน่าค้นหาดีนะฮะดูรีแลกซ์นะฮะซึ่งโพสิชันของการวางไฟเนี่ยมันเอฟเฟกต์คนละแบบนะจะวางชิดหน้าชิดหลังอยู่บนอยู่ล่างเนี้ยไม่เหมือนกันเลยก็ให้ทีมงานนะครับลองสตัดดี้กันไปลองผิดลองถูกอันนี้มันออกแบบนี้สวยไหมเข้ากับงานไหมมันไม่มีผิดถูกนะเรื่องพวกนี้มันมีแค่ว่าเหมาะสมหรือเปล่านั่นเองนะฮะตัวทีวีวอลเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นตัวที่มันเป็นงานระแนงเหมือนกันนะครับมาทำเต็มๆมีฟังก์ชันเก็บของตู้เป็นแบบหน้าบานกดกระเด้งนั่นเองนะครับเก็บของจุใจนะครับแล้วก็มีตัวทีวีที่เราใช้เป็นแบบขาแขวนแบบดึงออกมาได้ปรับองศาได้ในบางโอกาสเนี่ยทางโอนเนอร์เนี่ยแบบใช้ห้องน้ำอยู่แช่อ่างอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็แบบอยากดูทีวีด้วยอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับองศาทีวีเข้ามาที่ห้องน้ำได้ด้วยนะครับต่อมาพูดถึงในส่วนห้องน้ำแล้วกันนะครับที่เนี่ยเทสเวลเนี่ยก็มีการเตรียมมาให้เป็นวัสดุที่ลักชัวรี่พรีเมียมแล้วแหละนะครับแต่ว่าในบางส่วนเนี่ยเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันสอดคล้องเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะฮะก็คืออย่างตัวตู้เป็นที่เป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยของดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวเฟรมที่เป็นเฟรมอลูดำแล้วก็เป็นตัวกระจกแบบเป็นกระจกหลอนแก้วนั่นเองนะฮะซึ่งรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ค่อยเข้ากับแนวที่เราทำเท่าไหร่เราก็เลยมีการถอดออกนะครับไม่ได้ใช้แล้วเราก็ทำหน้าบานใหม่เข้าไปมีการใช้ตัวลามิเนตที่มันเป็นลายผ้านะครับเอามาทำเป็นแบบทูโทนข้างบนเป็นลามิเนตลายผ้าข้างล่างเป็นแบบลายไม้แล้วก็มีการใช้ตัวที่เป็นตัวแฮนเดิลนะครับมือจับเป็นแบบงานทองเหลืองอะไรพวกนี้เข้ามาเป็นเชฟแบบโค้งๆหน่อยเนี่ยเข้ามาสวยเลยนะครับก็ให้ความรู้สึกแบบมีดีไซน์มีลูกเล่นนะฮะออกมาดูแบบลงตัวสวยงามนะครับต่อมานะฮะตัวงานผนังห้องน้ำเนี่ยเราอยากให้มันรู้สึกว่ามันดูลักชัวรี่ขึ้นมาน่าสนใจขึ้นมานะตรงผนังตรงกลางของดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเป็นผนังหินที่เป็นตัวสตาร์ตูธรรมดาใช่ไหมฮะเป็นสีขาวอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนนะครับเราใช้เป็นตัว Black Macuna เป็นหินควอตซ์นะฮะเป็นแผ่นใหญ่เพื่อจะได้ไม่มีรอยต่อเลยก็เอาลิฟต์ขึ้นมาได้นะครับลิฟต์ค่อนข้างใหญ่เป็นแผ่นเดียวสลับเดียวจาก floor to ceiling ติดตั้งเข้าไปโอ้โหเนี่ยแบบเท่มากๆเลยนะฮะส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวที่เป็น His and Her นะครับที่เป็นซิงค์ล้างมือล้างหน้านั่นเองนะฮะเราก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับทำใหม่นะฮะตัวกระจกใช้เป็นกระจกที่เป็น LED มีไฟซ่อนเป็นแบบระบบ Touch Screen นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวซิงค์เราเปลี่ยนใหม่จากที่มันเป็น Under Counter เราก็เปลี่ยนเป็นแบบซิงค์ฝั่งนั่นเองนะครับมาดูกันต่อนะในทางพื้นนะครับที่เนี่ยทางโอนเนอร์เนี่ยชื่นชอบพื้นไม้มากๆใช่ไหมเราก็เลยเปลี่ยนนะครับพื้นของห้องนอนมาสเตอร์เนี่ยให้มันเป็นพื้นไม้ด้วยนะครับไหลเข้าไปถึงในโซนที่มันเป็นโซนแห้งในห้องน้ำนะครับในส่วนของบาร์ทับนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้การเก็บงานเราก็ใช้เป็นวัสดุอีกตัวหนึ่งมันเป็นคล้ายๆบัวใช่ไหมที่มันสามารถแบบปรับดัดได้อะให้มันมาเก็บงานรอบเพราะปกติเนี่ยตัวนี้เวลาเราเอาไม้มาชนกับตัวบาร์ทับเนี่ยมันอาจจะเก็บงานไม่เรียบร้อยใช่ไหมเราใช้วัสดุที่เป็นบัวตัวจบตัวนี้ออกมางานแบบค่อนข้างสวยมากๆเลยนะฮะเนียบมากๆเลยอีกหนึ่ง requirement ที่แบบรู้สึกว่าแบบต้องแบบโอ้โหงานยากมาอีกแล้วคือตัวที่เป็น Japanese toilet นั่นเองนะฮะตัวนี้ทางโอนเนอร์อยากได้เป็นชักโครกไฟฟ้านี่นะฮะซึ่งทางที่เทสเวลนี่ให้มาเนี่ยมันจะเป็นแบบแมนนวลปกติก็คือเป็นแบบไม่ได้มีไฟฟ้าอะไรใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยต้องทำการทุบผนังอะไรพวกนี้ที่เป็นกระเบื้องนะครับแล้วก็เตรียม
ไปพ่วงพวกปลั๊กมาให้ที่ผนังนั่นเองแล้วก็ปูกระเบื้องทับกลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ติดตั้งในตัวชักโครกไฟฟ้าเข้าไปนะครับก็แฮปปี้กันไปนะครับอันนี้จบสวยงามนั่นเองนะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการ walk through นะที่นี่นะครับ Tate Towel นั่นเองนะฮะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทาง owner ใจดีนะฮะที่อนุญาตให้เราพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการ walk through ดูงานออกแบบตกแต่งสวยๆที่นี่นะฮะแล้วก็แน่นอนครับที่นี่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับเพิ่งส่งมอบกันไปมีแล้วพูดได้ว่าทางอดัมน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้เข้ามาทำที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้มันก็จะมีอีกหลายยูนิตที่เราทำอยู่นี่ซึ่งไม่ต้องกลัวซ้ำนะเพราะแต่ละแปลนแต่ละห้องที่เราทำเนี่ยมันแปลนไม่เหมือนกันเลยนะฮะตอนแรกว่าจะแบบ copy paste ก็ไม่สามารถนะฮะต้องทำใหม่หมดเลยนะฮะก็เดี๋ยวจะเป็น EP ต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามแล้วกันนะครับและท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหา Interior Design นะสามารถที่จะติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram YouTube Line Official นะครับ Inbox DM เข้ามาได้เลยนะฮะมีทีมงานตอบอยู่ตลอด24ชั่วโมงนะครับและถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหา Root Furniture สวยๆงานพรีเมียมนะครับสามารถที่จะเข้ามาแวะเยี่ยมเยียนที่โชว์รูมของเรานะครับที่อดัม Flagship Store ทั้งชั้น1ชั้น2ครับบอกเลยว่าตึกอดัมเข้าทางประตู2เลี้ยวซ้ายป้อมรปภนะครับแล้วก็จอดรถหน้าตึกได้เลยนะฮะมีให้รับชมอย่างจุใจแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับจะมีอีก1 EP แยกนะครับพาท่านผู้ชมไป walk through ดูว่าสาขาใหม่ที่เราเปิดอยู่ที่ชั้น1เนี่ยมันมีอะไรเจ๋งๆบ้างนะฮะก็รอติดตามได้เลยนะครับและถ้าท่านผู้ชมนะครับชื่นชอบงาน EP นี้นะครับสามารถเป็นกำลังใจให้กับทั้งผมแล้วก็ทีมงานได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับทาง Channel Adam Decor Center ไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดงานสวยๆออกมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและทางทีมงานอดัมก็ต้องขอบคุณและขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ